สวัสดีที่รักเพลงลูกเป็นไรวันหนึ่งของจระเข้ลืมพูดที่รักฉันได้ข่าวว่ายีราฟตัวนี้น่ะเวลากินแล้วนะเราจะกลายเป็นมดแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่จริงเหรอคะจริงสิแล้วพวกเธอก็จะกลายเป็นมดด้วยนะฉันไม่เชื่อนะคะผมก็ไม่เชื่อครับพ่อก็ไม่เชื่อเหมือนกันถ้างั้นเดี๋ยวเราฆ่ามันเลยแล้วกันไปฉันจะสาบให้แค่กลายเป็นมดถ้าแกเก็บเหรียญนะพ่อครับผมว่ามันเริ่มสยองไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่หรอกลูกเก็บสิมาเฮ้ยนี่ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วฉันเป็นมดได้ไงเนี่ยเฮ้ยที่อยู่ฉันก็เปลี่ยนอย่าบอกนะว่าแฟนฉันเป็นใช่แล้วที่รักฉันเป็นนี่ราชินีมดไม่นะขอโทษครับอย่ามายุ่งกับไข่ฉันนะครับเฮ้ยแพงทำไมลูกตัวใหญ่กว่าฉันที่รักแปลว่าแพงอยู่ในไข่ใช่ไหมใช่ค่ะฉันจะไปหาอาหารค่ะนายความจริงนายเป็นจระเข้ด้วยใช่ไหมไม่ใช่ฉันเป็นยีราฟตัวที่แกฆ่านั่นแหละเหรอเอาแล้วแกมาเป็นมดได้ไงล่ะไม่รู้สิว่าฉันเป็นมดได้ไงล่ะแรกผมได้มาแรงมาทำไมไม่ต้องไปไหนไกลเลยตรงนี้แหละทำไมมันต้องเกิดเรื่องแย่ขนาดนี้นะไอ้จุดแดงๆนี่มันเมื่อกี้ฉันเห็นตะกะแตนตำข้าวมีสไปเดอร์ยักษ์อยากกินจังเจ้าเห็นสิ่งนั้นหรือเปล่าเราต้องรีบกับเข้าถ้ำเดียวนี่หมดไม่ทนนะคะแต่อันนี้ลูกใหญ่กว่าลูกใหญ่ต้องเอาไว้นี่โอเคแกเอาลูกมือมุมมาแต่เนี่ยเฮ้ยนายเราไม่กล้าสู้กับแมงมุมตัวนั้นใช่ฉันก็ไม่กล้าโอเคเดี๋ยวฉันจัดการเองโอ้ยขอเบาเสียงก่อนนะโอเคแมงมุมโอ้ยนี่หญ้าหรืออะไรเนี่ยทุ่งดอกซากุระหรือไงโคตรใหญ่เลยถือว่าอันนี้เป็นภาพเด็ดของกับประธานโอ้ฮะไม่เห็นเลยสิ่งที่เขาบอกเนี่ยอุตะนี่คือตัวอย่างตายอยู่ทุ่งหญ้าดอกซากุระเนี่ยโอ้ยหญ้าเต็มเลยโอ้ใจเย็นๆเฮ้ยนั่นแอปเปิ้ลยักษ์นี่นะเฮ้ยนี่คือแมลงเกลียดแมงมุมมาว้าวแอปเปิ้ลเอาดีกว่า
ไม่ใช่หลบทางไปหาเพื่อนฉันมาโคตรไกลเลยอุ้ยมีน้ำด้วยเหรอโอ้น้ำสวยมากเลยอะไม่กล้าลงไปอะว่าแบบเฮ้ยกระแตกแบบข้าวมันลงไปลังตะกะแตนเลยมันลงไปทำไมอ่ะตรวจสอบเราคือนักสืบเฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยไม่มีมันเก็บเสื้อมันกลุ่มมดอะไรเนี่ยชักกลัวเลยสิกลับดีกว่าว่าแต่เพื่อนฉันมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยโรงพยาบาลฉันโรงพยาบาลจระเข้ก็ดีแล้วมดนี่มันลำบากสัญญาว่าฉันจะไม่กินทอดมดมาประเด็นฉันไม่กินแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยหาบ้านไม่เจอจะไปหมวกอ๋อนี่ไงกลุ่มแอปเปิ้ลทุกคนใครจำบ้านได้บอกด้วยนะโอเคผมได้กลับมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะจะทำอะไรกันที่รักจ๊ะกลัวแล้วตกใจใครเอามาไว้ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนบางคนก็ตกใจนะบางคนก็ไม่ดูนะถ้าเสียงดังกว่านี้นี่ตกใจแน่นอนนะผมจะสัญญาว่าผมจะไม่ไปไกลอีกแล้วไม่ใช่แล้วปล่อยมันไปนะคะฉันจะกินส้มเกลียดมันแต่ยังไม่ต้องโอ้โหเรายังไม่มีศัตรูบุกบ้านเลยนะเนี่ยดีแล้วล่ะเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมตูดเพื่อนแหลมตูดเราแหลมไม่แหลมสิวเราจะขุดหลุมนะทุกคนขุดจะแตกก่อนคิดไม่เป็นไรมาจะบอกนะคะว่าเราสามารถเป็นราชินีได้
นะคะ กดตรงที่ใกล้มดบวกตรงกลางเลย แล้วก็กดปุ๊บแล้วก็นี่ได้แล้วเนี่ยกดตรง B E O O M E นะคะเนี่ยตรง80นะโอ้เดี๋ยวฉันทำราชินีพิธีมาเนี่ยนี่เห็นไหมคะเราได้เป็นราชินีแล้วราชินีเราจะปล่อยไข่ด้วยหรือว่าอะไรจัดการนี่เอาไข่ไม่ใช่ปะเราจะปล่อยไข่ก็ตรงนี้กดรัวๆเลยราชินีครับใจเย็นถ้าเราอยากกลับนะคะเรานี่กดตรงเดิมเลยค่ะเนี่ยตก 80% แล้วก็กดนี้มันก็จะได้แล้วนะคะไปไหนไม่ไปโอเคเห็นไหมอย่างนี้เลยโอ้มันน่ากินเหลือเกินมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะอุชานี่คือการแต่ก่อนที่จะไปเราจะขโมยไข่ราชินีนี่เปิดตรงนี้ง่ายมันก็จะเข้ามาไปหรือไม่ไปไม่ไปดีเด็กโอ้โหแกเป็นมดดื้อดีเด็กบ๊ายบาย